สวัสดีครับสวัสดี FC อาจารย์น็อตนะครับกับร้านพินน็อตชลบุรีครับผมวันนี้ผมอยู่กับพินตัวนี้ครับเป็นพินไฟฟ้าไม้ประดู่แดงเคลือบยูรีเทนนะครับเคลือบเงายางงามเลยครับตัวนี้นะครับ 4,290 บาทครับตัวนี้ครับเงาโอ้ยเงาค่ะขนาดพี่น้องนะครับ 4,290 บาทนะครับหัวก็อย่างสวยครับพี่น้องผู้ใดสนใจทักทายมาตัวนี้รีวิวก่อนส่งให้อาจารย์มือพินอยู่สปป.ลาวนะครับจัดส่งให้เพิ่นนะครับเฟดเป็นเฟดโค้งอย่างดีครับนี่ครับเป็นเฟดโค้งนะอย่างดีเลยนะครับเห็นบ่ครับนี่ครับเวลาจับนี่มันสมูทนะครับมันบอกกระด้างกระเดืองมือเฮ้านะครับเวลาจับเนี่ยมันจะโค้งไปสิแล้วการเก็บขอบเฟดครับเนี่ยการเก็บขอบเฟดบนเก็บล่างอย่างดีครับอย่างสวยเลยนะครับลูกบิดสแตนเลสอย่างดีนะครับมีเหล็กดัดคอวิ่งมานี่เฟดเป็นเฟดองศาโค้งจัมโบ้ครับหย่องหลังนะครับผมอย่างงามครับงามตัวนี้งามอีหลีครับ 4,290 นะครับ 4,290 ส่งฟรีนะโอเคนะครับผมเนาะตัวนี้เล่นได้2เสียงตัดค่อยได้นะครับตัดค่อยได้แล้วก็เล่นฮัมปักกิ้งได้นะครับอันนี้ตัดคอยเสียงจะใสบางอันนี้เล่นฮัมปักกิ้งเสียงจะหนา